อนนี้เหมือนเดินเข้ามาในป่านี่คืออยู่ในสตูดิโอแล้วโอ้โหนี่คือที่ไหนเนี่ยคือในนี้คือสมจริงมากรายละเอียดต่างๆคือเก็บไว้ครบเลยแม้แต่ใยแมงมุม ตรงนี้เขามีให้ลองเฮ้ยมีให้ลองขี่ไม้กวาดด้วยอ่ะHappy Christmas, Harry. Happy Christmas, Ron. What are you wearing? Yes, yes. You're clearly a โซนนี้ใครชอบแบทแมนนี่น่าจะฟินมากแน่ๆฮัลโหลคลิปนี้นะคะเพชรจะพาทุกคนมาที่ Warner Brothers Studio Tour Hollywood ค่ะเราจะมาดูเบื้องหลังการถ่ายหนังการทำการ์ตูนนะคะกันที่นี่เลยเหตุผลที่เพชรมาก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะตั้งใจมาดูแฮร์รี่ที่นี่โดยเฉพาะเลยนะคะเห็นว่ามันไม่เหมือนกับที่ลอนดอนที่เราเคยไปมานะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะคะเห็นว่าจะได้เข้าไปดูการถ่ายทำจริงๆด้วยนะถ้าแบบบางทีเราเจอเขาถ่ายเราก็จะได้ดูนะคะเขาบอกว่าทัวร์แต่ละครั้งมันก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางทีโปรแกรมการถ่ายต่างๆการทำงานมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะวันนี้เราจองมารอบบ่ายโมงเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะก็เขาก็จะมี security ตรวจค่อนข้างละเอียดเลยแหละคือเราจองตั๋วมาล่วงหน้านะคะเป็นทัวร์แบบ3ชั่วโมงโดยที่จะเป็นมีไกด์พาทัวร์1ชั่วโมงและอีก2ชั่วโมงเขาก็ให้เราเดินดูเองได้นะคะอันนี้ก็จะมีช้อปปิ้งแล้วก็มีกินข้าวข้างในด้วยแต่เพราะว่าราคาอาจจะไม่ได้รวมในทัวร์นะคะซึ่งทัวร์ที่ซื้อมาราคา69เหรียญค่ะแต่จริงๆแล้วเราสามารถอัปเกรดให้เป็น5ชั่วโมงได้ด้วยนะคะก็จะแบบ exclusive กว่านี้แต่ช่วงนี้เนี่ยเขาไม่มีเหลือแค่แพ็กเกจแบบนี้อันเดียวเท่านั้นตรงข้างนอกก็จะมี Starbucksมันก็ดูไกลๆตรงนู้นนะมีถ้วยอาคานีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูแล้วก็มีให้ช้อปปิ้งนะคะสโตร์ในการซื้อของต่างๆเดี๋ยวเอาตั๋วไปยื่นให้เขาก่อนโอเคตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จแล้วนะคะก็คือเขาจะให้เข้าไปรอบๆโดยที่จริงๆเวลาเราไม่ได้ฟิกขนาดนั้นก็คือเหมือนในช่วงเวลาตรงนี้ถ้าเรามาแล้วมันตัดเข้ากลุ่มหนึ่งได้เขาก็จะให้เราเข้าเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเทสรอก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเข้านะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนเสียงแอบดังเหมือนกันเนี่ยไม่รู้จะหลบยังไงเลยเอาไมค์ใกล้หน่อยแล้วนะคะก็คือ Warner Brothers Studio Tour เนี่ยเมื่อก่อนทัวร์เนี้ยไม่ได้เปิดสำหรับบุคคลทั่วไปเข้ามาดูได้นะคะก็คือต้องเป็นแขกรับเชิญหรือเป็น VIP เท่านั้นโดยคนที่จะพาทัวร์เขาก็จะชื่อว่านายดิกเมสันนะคะจะเป็นพนักงานห้องจดหมายที่ดูแลในส่วนนี้ทั้งหมดเลยและทัวร์เนี้ยก็คือได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยเขาก็เลยเสนอว่าเฮ้ยจริงๆเราควรจะเปิดเป็นพับบิกนะคะให้คนทั่วไปเข้ามาสัมผัสได้แต่ว่าตอนนั้นสตูดิโอก็ให้เหตุผลว่าไม่อยากให้การทำงานล่าช้าเพราะว่าถูกรบกวนเวลามีคนเข้ามานะคะโครงการนี้ก็เลยยังพับไปแต่ว่าในปี1972นะคะสตูดิโอเขาเนี่ยขาดทุนหนักมากๆเลยเช่นเดียวกับโคลัมเบียพิกเจอร์เขาก็เลยคิดรวมกันนะคะสร้างสตูดิโอขึ้นมาใหม่ที่ชื่อว่า Burbank Studio แล้วก็ให้นายเมสันเนี่ยเขาเป็นคนดูแลเป็นหัวหน้าพาทัวร์เลยโดยที่ค่าเข้าเนี่ยอยู่ที่3เหรียญเท่านั้นนะคะในสมัยก่อนมีไกด์ทัวร์เพียงแค่7คนเองซึ่งจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำการโปรโมทอะไรเลยนะเพราะตอนนั้นช็อตแบบว่าการเงินฝืดเคืองมากแต่ทัวร์มันดีสนุกก็เลยแบบเป็นการบอกปากต่อปากทำให้บูมมากได้รับความนิยมมากเลยนะคะแต่สุดท้ายBurbank Studio เขาก็ได้ปิดตัวลงในปี1990นะคะแล้วก็กลายเป็น Warner Studio Tour แบบทุกวันนี้ค่ะจะให้ดูข้างหลังเพชรอันนี้ก็จะเป็นหอเก็บน้ำนะคะเป็นเหมือนที่เก็บน้ำอันดั้งเดิมของ Burbank เลยแต่ว่าอันนี้เป็นอันที่จำลองซึ่งของจริงมันอยู่ข้างนอกแต่ตอนออกไปที่จอดรถจะถ่ายให้ดูนะคะตรงนี้เป็นบริเวณที่เช็คอินที่แบบรอเข้านะคะเนี่ยเขาก็จะเหมือนจำลองแผนผังสตูดิโอให้เราดูเลยจะเล่าประวัติของ Warner Brothers คร่าวๆให้ฟังนะคะพอดีตรงนี้เขาก็เหมือนมีทำเป็นประวัติต่างๆให้เราอ่านก็คือ Warner Brothers เนี่ยพี่น้องตระกูล Warner นะคะมีพี่น้องทั้งหมด4คนเป็นผู้ชาย4คนเลยมีชื่อว่า Harry Albert Sam แล้วก็ Jack นะคะก็คือเขาเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะแล้วเขาก็แบบว่าคิดว่าตัวเขาเนี่ยรู้ว่าวันหนึ่งแบบธุรกิจเนี่ยพวกเขาสามารถทำให้มันโตเติบใหญ่ไปได้นะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเล็กๆเป็นแบบธุรกิจครอบครัวเล็กๆก่อนโดยที่แบบก็คือค่อยๆย้ายไปแต่ละเมืองนะคะทำหนัง1เรื่องแล้วก็เหมือนมีโปรเจคเตอร์1เครื่องก็เอาหนังไปฉายตามเมืองต่างๆจนไม่กี่ปีเขาก็คือสามารถมีโรงภาพยนตร์เป็นของตัวเองแล้วก็แบบส่งภาพยนตร์ที่เขาทำไปทั่ว East Coast ได้เลยคือประสบความสำเร็จมากแล้วก็ในปี1918นะคะคือเขาก็รวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่งจน
สามารถมาซื้อเขาเรียกว่า permanent facility คือเหมือนซื้อที่แล้วก็ทำโรงถ่ายหนังของตัวเองได้เลยนะคะก็คือที่ฮอลลีวูดเนี่ยแหละค่ะแล้วในวันที่ 4 เมษายน ปี 1923 นะคะก็พี่น้อง Warner นะคะก็คือเปิดบริษัท Warner Brothers อย่างเป็นทางการนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือมีผู้กำกับหนังมีดีเรคเตอร์เป็นพันคนมีทั้งโปรดิวเซอร์นักแสดงพนักงานต่างๆนะคะทีมที่แบบช่วยในการแบบผลิตผลงานดีๆออกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ The middle things of I need you to help me make a fake movie. Came to the right place. Hey, Stella!ตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วเดี๋ยวเขาจะขับพาทัวร์เข้าไปข้างในเลยตอนนี้เหมือนเดินเข้ามาในป่านี่คืออยู่ในสตูดิโอแล้วโอ้โหนี่คือที่ไหนเนี่ย Your step, friends. Watch your step. There's a lot of ramps and pieces of parts that are jutting up, so please just watch your step. ในห้องนี้ที่ยืนอยู่ก็คือใช้ถ่ายหนังมาหลายเรื่องเลยนะเรื่องที่เขายกตัวอย่างมาก็จะเป็นซีรีส์ใน Netflix ที่ชื่อว่า Lucifer นะคะเขาพูดแบบว่าตัวเอกในหนังเรื่องเนี้ยคือเพชรไม่เคยดูเดินออกมาจากห้องเนี่ยตอนที่ห้องมันโดนเผาอะไม่แน่ใจเหมือนกันคือในนี้คือสมจริงมากรายละเอียดต่างๆคือเก็บไว้ครบเลยแม้แต่ใยแมงมุม ตรงบริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Jungle Lot นะคะก็คือจะเป็นเหมือนบริเวณที่เขาจำลองเป็นป่าเลยอยู่ในสตูดิโอซึ่งมีแค่ของ Warner Brothers อย่างเดียวเลยนะแล้วก็บ้านข้างหลัง2 หลังเนี่ยหลังเนี้ยก็จะมีอันนึงที่เป็นบาร์อันเนี้ยเขาใช้ถ่ายเรื่องแอนนาเบลนะคะตอนที่ทำตุ๊กตาแอนนาเบลขึ้นมาแล้วก็ใช้ถ่ายอควาแมนด้วยก็คือเหมือนอยู่ในป่าจริงๆเลยอะตรงเนี้ยก็คือถ่ายหนังมาหลายเรื่องมากๆเลยเขาบอกว่าอันข้างหลังนี้นะคะเรียกว่า Bush Wall เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากถ้าจะถ่ายอะไรที่แบบเป็นป่าค่ะอยากให้ป่ามันดูเต็มๆอะเขาก็จะเอา Bush Wall เนี่ยมาวางไว้ข้างหลังเพราะว่าในสตูดิโอบางทีถ้าเราจะถ่ายไปด้านเนี้ยแล้วข้างหลังมันเป็นตึกหรือเป็นที่จอดรถอะเขาก็จะเอา Bush Wall มาวางเพื่อความสมจริงไม่งั้นคือมีตึกโผล่มานี่คือจบเลยบริเวณนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่า Midwest Street ก็คือเป็นเหมือนเมืองเก่าในอเมริกานะก็คือใช้ถ่ายหนังหลายเรื่องมากที่แบบเป็นเมืองอะเช่น Pretty Little Liars นะคะลาบราบราเยอะไปหมดเลยก็คือแต่บ้านแต่ละหลังอะก็คือที่เห็นอะก็คือถ่ายไปหลายเรื่องแหละแต่เขาก็จะแบบเปลี่ยนบางร้านก็แบบบางเรื่องนี้เป็นร้านอาหารแต่เรื่องต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นร้านขายของชำอะไรประมาณนี้นะคะคือเข้ามาแล้วแบบเหมือนอยู่ในแบบคันทรีไซด์อเมริกาจริงๆอ่ะตรงนี้ก็นี่มีรถบัสด้วยนะคะ Texas Interstate ก็เป็นรถที่วิ่งในรัฐเท็กซัสนะคะน่าจะเอาของจริงมาใช้แล้วแหละเห็นว่าบริเวณตรงนี้ที่ยืนอยู่ก็คือเป็นบ้าน4 หลังที่เขาอ่ะข้างในอ่ะก็คือสร้างเป็นบ้านจริงๆเลยแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์จะไม่มีหรือชั้น2อาจจะหายไปก็คือเข้าไปถ่ายข้างในได้เลยส่วนตรงอื่นที่เมื่อกี้เดินอาจจะถ่ายได้แค่ด้านหน้าเท่านั้นนะคะแล้วเขาบอกแต่ละบ้านก็คือจะมีชื่อเล่นแตกต่างกันออกไปด้วยนี่เรากำลังจะเข้าไปบ้านหลังแรกรูแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นที่ใส่ไฟก็คือเหมือนพอจบแต่ละเรื่องเขาก็จะเอาไฟออกเพราะว่าไฟเนี่ยแสงอ่ะมันก็จะแบบบ่งบอกถึงคาแรคเตอร์ของตัวละครนะคะมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย Once again, just make sure we imagine Ross standing on top of those stairs, looking heartbroken, standing in his dad's tuxedo, holding the flowers, looking like Mr. Cocktail. In fact, that actually brings up a wonderful point. Most of our practices have one thing in common. พวกนี้นะคะเขาก็จะไว้ใช้ห้อยไฟใช้ห้อยกล้องอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายหนังนะคะเลยไม่มีชั้น2ไม่มีเพดานห้องนี้ที่อยู่นะคะก็จะเป็นห้องที่ใช้ถ่ายบ้านของเอมิลี่นะคะในเรื่อง Pretty Little Liars นะคะชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเลยอ่ะเขาบอกว่าพื้นอ่ะมันไม่ใช่ไม้จริงนะว่าแต่วัสดุอย่างอื่นที่มันสามารถเก็บเสียงได้เพราะว่านักแสดงจะได้ไม่ต้องมาเครียดว่าจะเดินเสียงดังเกินไปไหมแล้วก็ง่ายต่อการตัดต่อด้วย
เขาก็พาเราออกมาจากบ้านอีกทางหนึ่งนะคะออกมาทางหลังบ้านเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยก็คือโลเคชันนะเหมือนจำลองมาจากลองไอแลนด์ที่นิวยอร์กแต่ตอนนี้เรากำลังวาร์ปออกมาจากประตูไปสู่คอนเนคติคัตค่ะบ้านข้างหลังนี่คะใช้ถ่ายเรื่อง Gilmore House ไม่เคยดูเหมือนกันแต่ว่าคนที่มาในจอยในทัวร์นี้เขาชอบมากเลยอะ Gilmore House นี่ก็คือเขาถ่ายหนังกันจริงๆเลยนะตรงนั้นก็คือเป็นสตูดเป็นรถทรัคเป็นเทรลเลอร์นะที่ข้างในเหมือนมีเสื้อผ้านักแสดงเต็มไปหมดเลยก็คือน่าจะเป็นเหมือนบ้านเลยอะในรถคันหนึ่งบ้านหลังนี้นะถ้าสังเกตให้ดีว่ามันจะมีสองหน้าก็คือตรงนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะก็คือแต่ละด้านก็ใช้ถ่ายเป็นบ้านของแต่ละคนได้เลยก็แค่เข้าคนละทางแต่ข้างในก็คืออาจจะตกแต่งเหมือนกันก็ได้ไม่มีใครรู้ตึกนี้ใช้ถ่ายลาลาแลนด์นะคะแล้วก็เรื่องยูใน Netflix ด้วยนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุเรื่อง Friends ที่โด่งดัง I'm more than happy to help with group photos if you'd like with your devices. Just let me know. เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ นี่ก็เป็นน้ำพุที่เขาใช้ถ่ายทำจริงๆนะคะในเรื่อง Friends อันโด่งดังแต่เราไม่ได้ดูนะแต่ตอนเราไปนิวยอร์กอะคือเรื่องนี้มันดังจริงๆไม่ว่าจะไปตรงไหนมันจะต้องมีของเกี่ยวกับ Friends ตลอดเลยโซฟาเลยตรงนี้ก็คือน่าจะแบบ popular เป็นฉากออกมาเป็นฉากเครดิตในหนังนะเฟยจำไม่ผิดอะเดี๋ยวถ้าหาเจอเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ตรงนี้เรียกว่า Embassy Court นะคะซึ่งแต่เวลาถ่ายแต่ละเรื่องเขาก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆตามที่เพจบอกตอนนี้เป็นร้านอาหารอยู่นะคะกำลังจะใช้ถ่ายทำสักเรื่องนี่แหละ As from script to screen, this is where you can check out the sets from Friends. No, there will be a cart ถึง waiting. สเตจ48แล้วนะคะเป็นสเตจ48ที่เขาจะปล่อยให้เราอะเดินดูด้วยตัวเองแล้วหลังจากนี้แล้วพอเดินเสร็จเขาก็จะมีรถมารับเราไปอีกที่เป็นส่วนเหมือนพวกซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์นะเดี๋ยวเขามาดูในนี้กันสเตจ48 Warner Brothers Studiosตอนนี้เข้ามาในห้องก็คือจะเป็นเหมือนขั้นตอนต่างๆกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องนะคะมันจะต้องมีอะไรบ้างมาดูกันนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกองสคริปต์หนังแต่ละเรื่องเดี๋ยวนี้จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ไฟล์แล้วมั้งเดี๋ยวนี้คือเมื่อก่อนคือเป็นฮาร์ดคอปปี้นะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นคนเป็นส่วนของการเขียนบทนะคะว่านี่จะต้องแบบเนี่ยตัวละครแต่ละตัวใครเป็นใครแล้วก็แบบหน้าตาควรจะออกมาเป็นยังไงอาชีพอะไรนะคะแต่ละตอนจะเป็นเรื่องราวอะไรนะคะมาที่ส่วนนี้ casting process ขอโทษทีว่าแสงมันปรับไม่ได้จริงๆอ่ะแบบมันจะสั่นนิดนึงนะคะเขาก็จะเหมือนมีการเลือกนักแสดงที่จะมาแสดงมาแคสว่าใครจะรับบทไหนและตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ storyboard ในการจะเล่าเรื่องต่างๆนับถือคนว่า storyboard สมัยก่อนมากๆเลยอ่ะสวยมากจริงคือให้ทำไม่ได้แน่นอนอ่ะมีดานิเอล แรดคลิฟด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะเนี่ย Drag headshot here to view more rings เนี่ยตอนเด็กๆนี่คือน่ารักมากๆอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ของเรานั่นเอง articles, things they've heard. And then we take all of that information together, the things that we've liked, and we put them up on big dry erase board. We sit down at the beginning of the season. We have a fall show. We begin in May and spend the first 8 weeks actually planning out. ต่อเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเสื้อผ้าคอสตูมแล้วก็นี่เลยแอนิเมชั่นการ์ตูนเรื่องต่างๆนะคะชอบทวิตตี้มากเลยอ่ะเพื่อนๆเกิดทันกันไหมทวิตตี้น่าจะทันนะทวิตตี้ซิลเวสเตอร์บัคบันนี่นะคะ Come on, Sylvester. Kiss the little birdie. Got it! Let him go! Got him! Got him! You bad old putty cat. แล้วก็นี่เรื่องโปรดที่ดูทุกตอนนะการ์ตูนเน็ตเวิร์กWhere are you เฮ้ยฟินสโตน
ส่งก็เป็นของ Warner Brother นะคะเป็นชอบรถฟินสโตนมากที่ต้องใช้ขาไถเองนะคะ โยกี้แบร์โอ้ยเวลาเขาวาดลงสีแล้วเขาก็มาเทียบกับฉากหลังแบบนี้การ์ตูนสมัยก่อนที่ทำโรลันเนอร์ไงตัวโกงในเรื่องบักบันนี่ซุปเปอร์แมนคะเหล่า DC ทั้งหลายก็เป็นของ Warner Brothers นะคะซุปเปอร์แมนStar is Born มันก็เป็นชุดที่ใส่ในเรื่องนะคะ Star is Born ก็คือ Lady Gaga นั่นเองที่แสดงเป็นนางเอกของเรื่องนะคะเฮ้ย Casey Rich Asian จำฉากนี้ได้เลยงานแต่งงานที่มีน้ำออกมานะคะในโบสถ์เป็นเรื่องที่ดูหลายรอบมากและนี่คือหน้ากากแบทแมนตั้งแต่ปี 1992 นะคะเป็น Batman Return เวอร์ชั่นของคุณไมเคิลคีตันนะคะเฮ้ยต้องให้สร้างรถนี่ดีไซน์รถของเรากำลังแล่นออกมานะคะนี่มันรถหรือว่ารถถังวะเนี่ยมีปืนข้างบนเข้ามาอีกห้องนะนี่เป็นห้องที่เหมือนเป็นฉากในเรื่อง Friends อะโอ้ Friends Photo Experience นะคะต่อมานะคะก็จะเข้าสู่เซสชั่นที่เป็นหนังคลาสสิกหรือว่าเป็นหนังในตำนานนั่นเองนะคะน่าจะเป็นหนังในยุคแบบแรกๆของ Warner เลยที่เริ่มทำนะคะก็น่าจะก่อนเพชรเกิดอะดูจากแต่ละเรื่องแล้วนะคะคิดว่าบางเรื่องเนี่ยเราคงเคยดูบ้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการโชว์คอสตูมต่างๆก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอสตูมจากเรื่อง My Fair Lady นะคะในปี 1964 ใครเคยดูบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยนะว่าเกี่ยวกับอะไรก็เป็นอีกหนึ่งฉากของซีรีส์เรื่องดังนะคะ Big Bang Theory ว่าเป็น Living Room คล้ายๆ Friends นะคะเรื่องนี้ก็ดังมากเหมือนกันนี่จะเป็นในส่วนของ CG ต่างๆที่ทำ Harry and Ron โอ้โหเฮ้ยสุดอ่ะนึกว่าถ่ายของจริงนะเนี่ยหนังในตำนานเลยนะเพชรกลัวเรื่องเนี้ยแต่เพชรก็ดูทุกภาคเลยตรงนี้เขามีให้ลองเฮ้ยเราขี่ไม้กวาดด้วยอ่ะเพื่อนๆเพชรโชคดีมากอ่ะพอเดินเข้ามาใช่ไหมมันมีโซนที่เป็นแบบ CG แล้วมันมีแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะให้เราขี่ไม้กวาดแล้วก็แบบถือป้ายประกาศจับไอ้นักโทษอัซคาบันอ่ะแล้วเราชุดมาพอดีชุดนี่คือปีนี้ใช้คุ้มแล้วเราก็เลยได้ถ่ายเป็นวิดีโอ CG แล้วก็รูปภาพนะคะซึ่งเสียเงินนะถ่ายไปเราก็ต้องซื้อป่ะราคานะวิดีโอ40 เหรียญแพงมากแต่ก็ไม่ซื้อไม่ได้ป่ะเพราะว่าทำเองไม่ได้อยู่แล้วอะแล้วก็รูปภาพวิดีโอบวกรูป49 เหรียญนะคะเขาบอกว่าถ้าเหมาทั้งหมดที่ถ่ายไปตั้งแต่เฟรมรวมวิดีโอ130ถ่ายไม่ไหวรู้สึกแพงเกินไปก็เอา1รูปแล้วก็1วิดีโอเดี๋ยวเรารอรับนะคะนี่ตอนนี้ให้ดูตรงนี้เขาเรียกว่า mocap อะmotion capture นะคะมันเป็นการที่แบบเขาทำแบบ motion ต่องตัวละครนะพวกแอนิเมชันต่างๆไม่ค่อยมีความรู้นะแต่เราก็ไล่มาดูด็อบบี้นี่คือเพชรขยับนะมันก็คือเหมือนมันจะลิงก์กับมันน่าจะเซ็นเซอร์กับแขนเราเองไหมพอเราขยับด็อบบี้ก็จะขยับตามด้วยอันนี้ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่แรกนะอาจจะต้องแบบเนี่ยเขาก็จะพอยจุดตามแบบเรียกว่าอะไรดีระยางของเราแองเกิลต่างๆนิ้วมือแขนข้อศอกขาเข่านะคะนี่แล้วก็ค่อยๆเป็นอันนี้
ป่าสุดท้ายกลายเป็นด็อบบี้ When it's time to record, you're going to hear some countdown beeps, and your script will appear at the bottom of the อัน screen. นี้ให้เราอัดเสียงนะ พูดเป็นแฮร์รี่ อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะคะ Happy Christmas, Harry. Happy Christmas, Ron. What are you wearing? Oh, Mum made it. Looks like you've got one too. I've got presents. Happy Christmas, Harry. Happy Christmas Ron What are you wearing Oh, Mum made it. Looks like you've got one too. I got a present Yeah. Happy Christmas, Harry. Happy Christmas Ron What are you wearing Oh, Mum made it. Looks like you've got one too. I got a present Yeah. เสียงเป็นตุ๊ดมากเลยแฮร์รี่ เสียงเพชรเอง โอเคออกมาแล้วจากข้างในก็คือสรุปแล้วเพชรรู้แล้วว่า Stage 48เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นเรียกได้ว่าเป็น From Script to Screen นะคะ ก็คือจากบทสู่ภาพยนตร์นั่นเองว่าขั้นตอนการทำงานต่างๆ มันเป็นยังไงบ้างกว่าจะมาเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะ สนุกดีอะแล้วก็ได้เสียเงินด้วย ตอนนี้ก็ออกมาแล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะชื่อว่า Central Peak ก็หอมมากเลยอะแต่เพชรคิดว่าเพชรจะสคิปอะเพราะว่าช่วงนี้ต้องลดน้ำหนักแล้วแต่คาเฟ่สวยมากเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่มันเหมือนโซฟาที่เมื่อกี้ถ่ายรูปตรงน้ำพุเลยอะ Alright, everyone. How are we all doing today? Good. Good. เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปถึงจุดสุดท้ายนะคะ Your tour. จะไปดูดีว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เนี่ยเป็นยังไงเอาหน้าไปถ่ายไปแล้วคือแดดส่องนี่เป็นส่วนที่เรารอคอยแล้วทุกคนแฮร์รี่พอตเตอร์แฟนตาสติกบีแล้วก็ DC นะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน้ามืดมากอะตอนนี้โซนแรกนะคะก็จะเป็น DC พวกเราซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็เหล่าวายร้ายแล้วก็ข้างหลังเพชรนี่เลยฮาร์ลีควินแล้วก็โจ๊กเกอร์นะคะทำหน้าเหรอฮาร์ลีควินตรงนี้เป็นอาวุธแล้วก็คอสตูมของ Wonder Woman นะคะทั้งหมดเลยที่เกลกระโดดเขาใส่นะนี่นี่เป็นธนูดูดิหน้าเขายังปั้นให้เป็นหน้าเกลกระโดดเลยโซนนี้ใครชอบแบทแมนนี่น่าจะฟินมากแน่ๆมีรถแบทแมนหลายคันเลยนะคะนี่คนที่นี่ก็คือเป็นแบทแมนเป็น The Dark Knight นะคะเป็นหนังที่คริสโตเฟอร์โนแลนเป็นคนกำกับนะคะคันนี้เลยรถแบทแมนคืออย่างเยอะอะแบทแมนปี 1989แบบเป็น Batmobile นะคะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นแบทแมนเวอร์ชัน The Dark Knight Risesต่อไปจะคือโซนที่เรารอคอยแล้ว Wizarding World มาดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ คิดว่าไม่ได้ใหญ่เท่าของที่ลอนดอนอยู่แล้วเพราะว่านั้นเป็นเหมือนออริจินอลที่เขาใช้ถ่ายเลย แต่ก็มาดูกันค่ะเราไม่พลาดอยู่แล้วมันมีเกมให้เล่นอีกแล้วอะแบบที่แฮร์รี่พอตเตอร์นิวยอร์กเลยแต่ประเด็นคือมันไม่มีสัญญาณอะเราแอปมันเหมือนแบบแบ็กอัพไปอะเพชรเข้าไม่ได้อะเฮ้ยโหลดได้แล้วหา Wi-Fi ได้เฮ้ยมาแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์แฟนคลับโอเคเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรให้เล่นนะคะที่นี่ข้างหลังเพชรนี่นะคะบอกเลยไม่รู้จักไม่ได้เลยตรงนี้เป็นห้องนอนของแฮร์รี่นะคะห้องใต้บันไดที่บ้านเลขที่4 Private Drive นั่นเองคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่ไม่มีพนักงานถ่ายเลยตรงนี้ดีแล้วว่าเอาขาตั้งกล้องที่มันเกาะได้มาเอามาติดกับระเบียงตรงรั้วก็เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปถ่ายนะเข้ามาในห้องนอนแฮร์รี่กันนะคะนี่เฮ้ยไซส์เพชรเลยนะเนี่ยเตียงคือพอดีตัวเพชรนอนได้อะพอดีเลย
ห้องคือเล็กมากเลยนะแบบก็คือเข้ามานอน1 คนเต็มพอดีของเล่นแฮร์รี่ไม่มีอะไรมากเลยพวกเป็นฟิกเกอร์ต่างๆแล้วก็ตุ๊กตานะคะพวกเบรกเกอร์อะไรก็คืออยู่ในห้องใต้บันไดหมดเลยแล้วนี่มีไม้ม็อบแล้วก็ของที่เก็บอยู่จริงๆนะคะสภาพห้องแฮร์รี่ก็ประมาณนี้นะCome on down, have a seat. There's nothing hidden in your head the sorting hat can't see. So try me on and I will tell you where you ought to be. Ah, your boldness knows no bounds. Yes, yes. You're clearly a Gryffindor! ก็ได้รับเลือกเข้าบ้านกริฟฟินดอร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในแบบตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะวิชา herbiology อ่ะเรียนวิชาสมุนไพรอ่ะจำได้ไหมว่าที่มันมีต้นแมนเดรกอ่ะคือตรงนี้เลยที่ดึงขึ้นมาแล้วมันจะร้องแบบนี้เลย There's เขาบอกว่า nothing ดึงมันขึ้นมาได้ in ด้ your วยอ่ะ head the sorting hat can't see. So try me on and I will tell เสี you ยงคือแบบไม่ไหว where อ่ะ you เนาะ ought to be. Okay so what should I do Yeah, you can grab a wand here. okay the and then other go around one the corner. go inside Yeah. So now let's try move number 1. อันนี้เป็น Stop your knees bent, contact with the grate. สอนให้ทำท่าเสกคาถา Now let's see your turn. ทำยังไง Your เนี่ย body to the left, bringing the right side through on a flat plane. Now let's see you try. กิฟพอนะคะอันนี้เก็บความรู้นะคะเขาบอกว่าไม้กายสิทธิ์ทั้งหมดอะที่สร้างมาเพื่อถ่ายในภาพยนตร์เรื่องเนี้ยมีทั้งหมด 3,000 กว่าอันเลยมีทั้งพลาสติกไม้เรซินแล้วก็ยางนะคะตอนนี้มาถึงห้องเรียนวิชาปรุงยาของโปรเฟสเซอร์สนิทแล้ว ดีเทลต่างๆดีมากเลยแต่นี่ไม่น่าใช่ที่ใช้ในประกอบฉากจริงนะเขาน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อที่ว่าสำหรับสตูดิโอที่นี่เลยค่ะเฮ้ยมาดูนี่นี่ก็จะเป็น Potion Jar นะคะนี่อันเนี้ยที่ใช้ในเรื่อง Half-Blood Prince เล่มเนี้ยเป็นของสเนปเพจจำได้ที่แฮร์รี่ได้ใช้นะคะตัวนี้หม้อต้มยาอันนี้แอนตี้เดียวชูคอมมอนไวซันนะคะก็เหมือนอันนี้คือทำยาแก้พิษนั่นเองว่ามีส่วนผสมอะไรที่ต้องใส่บ้างนะคะก็ทำตามนี้ได้เลยนี่นะคะส่วนผสม one beser ใส่เข้าไปไม่ติดแล้วอ่ะไม่ติดแล้วอ่ะadd a dash of standard ingredient powder of unicorn and Mrs. Turberry นี่แล้วก็คนได้เลยคนได้เลยนะนี่ทัชมันคนเองให้ทำถูกไหมเนี่ยได้แล้วห้องต่อมาแฮร์รี่หมดแล้วนะคะตอนนี้มาอยู่ในโซนของ Fantastic Beasts กันบ้างแล้วเจ้านี่ทุกคนจำน้องนิฟเฟอร์ได้นะคะเขาบอกว่า touch your finger to the page or book in front of you to activate the beast on the wall นี่นิฟเฟอร์พอเรากดตัวนิฟเฟอร์น้องนิฟเฟอร์ก็จะออกมาบริเวณนี้รู้เลยห้องทำงานของนิวส์แน่นอนเฮ้ยหน้าต่างกดได้ด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะให้ถ่ายรูปเข้าใจแล้วคือ
คือโพสิชันเมื่อกี้ที่วางมือถือลงไปอ่ะมันเหมือนเราโผล่ขึ้นมาจากกล่องไงกล่องกระเป๋าเดินทางของมิวอ่ะมันเป็นโพสิชันที่พอดีเป๊ะก็คือต้องวางกล้องไว้ตรงตำแหน่งที่เขาให้วางเท่านั้นนะคะไม่งั้นภาพออกมาได้ไม่เหมือนโซนวิสาดิ้งเวิลด์ที่นี่นะคะไม่ใหญ่เล็กๆแล้วแหละแต่ว่าก็น่ารักดีนะคะก็จะจัดเป็นมุมต่างๆเป็นโซนถ่ายรูปแต่ว่าถ้าประสบการณ์เต็มๆแนะนำเลยยังไงต้องไป Warner Brothers Studio ลอนดอนอะที่นั่นอะดีจริงดีจริงดีมากๆซึ่งมีโอกาสเพจคิดว่าอยากจะกลับไปใหม่เร็วๆนี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้คือมันอัปเดตเปลี่ยนไปเยอะมากคือดีขึ้นมากๆเลย Here's my day, here's my heyday. Feels like I'm in heaven. Feels so great, I can't wait. I am counting down the seconds. โอเคหลังจากที่ทัวร์เสร็จนะแน่นอนต้องออกมาเจอร้านขายของอย่างแน่นอนก็จะเป็นของที่ระลึกตามซีรีส์ภาพยนตร์เรื่องต่างๆนะคะเฮ้ยก็รู้ว่า Riverdale ก็ Warner Brothers เหรอเพราะว่าเมื่อกี้มีหลายฉากอะที่รู้สึกว่าเหมือน Riverdale มากเลยแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าของสตูดิโออันไหนนะคะเลือกลากของเยอะมากตายแล้วตุ๊กตาน่ารักมากหาเซนิลน่ารักมากเลยอ่ะเป็ดก็น่ารักก็เป็ดชื่ออะไรนะลืมชื่อเป็ดอ่ะการ์ตูนเรื่องโปรดของเราหุ้ยคูปี้ดูน่ารักมากเลยอ่ะตายแล้วอยากได้ตัวนี้อ่ะตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่นุ่มมากตัวใหญ่นุ่มมากน่ารักมากเลยอ่ะควรพาน้องกลับบ้านดีไหมอ่ะคือซื้อมิกกี้ติดตัวตรงนี้ก็เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะคะซึ่งของที่ขายอ่ะเหมือนนิวยอร์กดูคร่าวๆพอไม่ซื้อนะเพจไม่ซื้อนี่เฮ้ยกำลังจะพูดไม่ซื้อเจอแก้วบัตเตอร์เบียร์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเท่าไหร่เนี่ย 21.95 วะแพงไม่เอาละจ้าพอน้องนิฟฟ้ายูนิคอร์นนี่ทุกคนเหมือนควรจะเป็นของเราอ่ะตอนนั้นที่เพจลองที่เป็นซีที่รีคนมาคอมเมนต์เยอะมากว่ามันเหมาะกับเพจอ่ะอันนี้เป็นของเรเวนโครนะเป็นชุดแข่งควิดดิชนะคะของแฮร์รี่กับรอนนั่นเองจบแล้วใช้เวลาไปประมาณเกือบ4 ชั่วโมงเลยค่ะอยู่ตรงสเตจ48กับแฮร์รี่พอตเตอร์ค่อนข้างนานเลยค่ะสนุกดีเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่ได้มาดูทัวร์การทำงานของเขานะคะแล้วเขาทำดีมากเลยรายละเอียดต่างๆที่ให้เราเดินชมดูชอบสเตจ48แหละเพราะว่ามันเป็นเหมือนสคริปต์ทูสกรีนทำให้เราได้รู้ขั้นตอนเลยว่าการทำงานกว่าจะเป็นภาพยนตร์1 เรื่องซีรีส์1 เรื่องอ่ะมันจะต้องทำอะไรบ้างนะคะถ้าใครมา LA นะคะก็เป็นอีก1 อย่างที่แนะนำให้มานะราคาเป็นว่าโอเคเลย69 เหรียญทัวร์กลุ่มหนึ่งคือคนไม่เยอะแล้วก็แบบจัดการค่อนข้างง่ายแล้วแบบตอนเดินเองก็คือฟรีสไตล์เลยเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือพอโอเคแต่ถ้ามาแล้วแนะนำให้ไป Universal Studio Hollywood ด้วยจะได้คอมพลีทไปเลยทีเดียวนะคะก็คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจด้วยไปก่อนค่ะบายหิวข้าวแล้วนี่คือแสงสุดท้ายของวันแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะคะที่บอกไปนี่คือแทงน้ำเบอร์แบงค์นะคะอันนี้ที่จำลองตอนที่เราเข้าไปตอนแรกอยู่ใกล้ที่จอดรถเราเลย